สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ วันนี้เราก็จะมาอัดคลิปวอล์กในการย้ายประเทศเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เที่ยวบินที่จะเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นของเราก็จะออกเดินทางตอนประมาณ4 ทุ่มนะคะ แต่เนื่องจากเมื่อตอนเย็นเราวุ่นวายกับการจัดกระเป๋าเดินทางและเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราจึงไม่ค่อยได้ทานอาหารดีๆสักเท่าไหร่ ก่อนเดินทางเราจึงจัดข้าวเหนียวมะม่วงไป1 ชุดค่ะ ในเดือนที่เราเดินทางจะเป็นช่วงกลางเดือนมีนานะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นเพื่อนๆที่เดินทางข้ามประเทศในช่วงนี้ ก็อย่าลืมเผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ ในขั้นตอนตรวจคนเดินทางออกนอกประเทศในรอบนี้ เราใช้เวลาไม่นานนะคะ ใช้เวลาประมาณ10 นาที เนื่องจากตอนนั้นคนไทยไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ และเราก็ใช้บริการในส่วนของประตูอัตโนมัติค่ะ ในการใช้งานประตูอัตโนมัติก็เพียงแค่สแกน boarding pass สแกน passport แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องเตรียมก็คือ passport และ boarding pass เองค่ะ เราแอบแวะดูของที่ King Power ค่ะ ที่จะเป็นโซนตุ๊กตาซึ่งจะมีตุ๊กตา importหลายๆแบรนด์เลย ส่วนนี้น้องเอสเตอร์ที่เราชอบ สุดท้ายเราก็เลือกซื้อน้องเอสเตอร์สีขาวที่เป็นพวงกุญแจตัวนี้ไปด้วยค่ะ ซึ่งราคาของน้องก็จะอยู่ที่385 บาทเองค่ะ เราขึ้นเครื่องที่เกต G5 ค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลาเดินนานมากไปที่เกตและสมาชิกบางโลครั้งนี้เราเดินทางกับสายการบิน Japan Airlines ค่ะ ในเที่ยวบินนี้เราก็ไม่ได้ถูกเลื่อนหรือถูกดีเลย์หรือบอร์ดดิ้งช้าแต่อย่างใดค่ะ หลังจากเที่ยวบินเทคออฟไปได้ไม่นานคุณแอร์ก็เริ่มเสิร์ฟอาหารค่ะ เราแอบแปลกใจนิดหน่อยค่ะ ที่เที่ยวบินนี้ทางสายการบินเสิร์ฟอาหารร้อนหลังจากเครื่องเทคออฟค่ะ เนื่องจากเที่ยวบินที่แล้วที่เราเดินทางกับ Japan Airlines เช่นกัน เราบินในช่วง4 ทุ่มเหมือนเที่ยวบินนี้ค่ะ แต่ทางสายการบินเสิร์ฟอาหารร้อนในช่วงตอนเช้า2 ชั่วโมงก่อนถึงประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จเราก็เตรียมตัวเข้านอนค่ะ เราใช้หูฟังตัดเสียงของ Apple แล้วก็ใช้มาสก์ตาและแมสในการปิดปากค่ะ เนื่องจากเราไม่อยากให้ใครเห็นเวลาเรานอน เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะนอนอ้าปากแล้วคนอื่นที่เดินไปเดินมาเข้าห้องน้ำจะเห็นค่ะ ในเที่ยวบินนี้เรารู้สึกว่าใช้เวลาเดินทางไม่ได้นานเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราเหนื่อยและเพลียมากๆ จึงนอนหลับบนเครื่องอย่างสนิทเลย ในช่วงที่เราเดินออกจากตัวเครื่องบิน พนักงานต้อนรับก็ได้แจกคูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งที่ Big Camera ค่ะ ในขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมือง เราก็ใช้ COE และ Passport ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนขอ COE ออนไลน์เหมือนเรา ก็สามารถเปิดอีเมลให้ตม.ดูได้เลยนะคะ คุณตม.ก็จะให้บัตรนี้มาค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าบัตร Resident Card และนี่ก็เป็นหน้าตาของคูปองส่วนลดที่เราได้บนไฟล์มาเมื่อสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นเรามารอรถบัสที่นอกอาคารค่ะ ซึ่งอากาศก็หนาวมากๆเลย
ในวันต่อมาอากาศค่อนข้างจะแปรปรวน แล้วก็ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ อากาศก็หนาวสุดๆ เราจะพาทัวร์อพาร์ตเมนต์เล็กๆที่เราเช่าอยู่ที่ชานเมืองของจังหวัดโตเกียวนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของทางเข้าบ้านค่ะ จะมีในส่วนที่เรียกว่าเกนคังที่เป็นทางเข้าบ้านของคนญี่ปุ่นค่ะ ถัดจากทางเข้าบ้านก็จะเป็นโซนส่วนกลางค่ะ ก็จะมีโซนครัว และก็จะมีโซนเล็กๆเพื่อวางเครื่องซักผ้าด้วยค่ะ ถัดจากโซนส่วนกลางที่เป็นห้องครัว ทางขวามือก็จะเป็นห้องใหญ่ค่ะ เราแพลนไว้ว่าจะใช้ห้องนี้เป็นห้องถ่ายคลิปและห้องสตูดิโอของเราค่ะ ในโซนถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นห้องที่ใช้อาบน้ำและห้องที่ใช้เข้าห้องน้ำก็จะแยกกันค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจะยังไม่มีวอชเลตหรือตัวที่ชำระล้าง เราก็จะต้องซื้อมาใส่เองค่ะ ห้องใกล้ๆกันถัดมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่มีอ่างแช่น้ำนะคะ เนื่องจากคนญี่ปุ่นนิยมแช่น้ำกันค่ะ จากนั้นจะมีอีก2ห้องเล็กๆค่ะ ซึ่งห้องนี้เราจะแพลนไว้ให้เป็นห้องนอนค่ะ และอีก1ห้องที่เหลือเราแพลนไว้ให้เป็นห้องทำงานค่ะ